วันนี้อยู่ที่สวนมะเขือนะคะวันนี้ก็จะมาให้น้ำมะเขืออีกเลยทำเคยตอนนี้มะเขือก็เริ่มที่จะติดลูกแล้วนะคะติดลูกเล็กๆให้เห็นแล้วนะคะดอกก็เต็มต้นเลยจะมาดูว่ามีลูกเลอะเยอะหรือยังนะคะลูกเล็กๆท่าทางจะดกนะคะส่วนมะเขือก็จะลุกๆหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะใช้วิธีดายหญ้านะคะแต่ว่าเราจะรดน้ำเช้าเย็นก็จะทำให้หญ้าขึ้นเร็วนะคะหญ้าก็จะขึ้นจะเป็นผักที่ปลอดสารพิษนะคะไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรเลยค่ะต้นก็จะงามประมาณนี้ดอกเต็มเลยดอกออกเป็นพวงๆเลยนะพวงดอกกำลังบานถ้าทางจะดุกลูกเล็กๆกันเลยลูกแล้วหญ้าก็ขึ้นเร็วมากเลยนะคะเพราะว่าได้น้ำได้ปุ๋ยจากมะเขือก็จะขึ้นเร็วเลยค่ะต้นสมบูรณ์มากเลยดอกก็ดกนะครับดอกเป็นพวงเลยดอกออกเป็นพวงนะคะดอกสีม่วงดอกกำลังบาน